แล้วก็คริสเตียนต่างชาติบริเวณกรุงโรมแถวนั้นก็มีประชากรประมาณ 2-4 ล้านสมาชิกส่วนใหญ่ที่นั่นเป็นต่างชาติมากกว่าเป็นชาวยิวท่านเขียนขึ้นในราวๆคศ56ใครไปก่อตั้งคริสตจักรที่นั่นจริงๆไม่มีใครรู้นะครับน่าจะเป็นพวกคริสเตียนยิวที่มาในวันเพนเทคอสแล้วกลับไปแล้วก็ไปเริ่มหรือไม่อย่างนั้นก็เป็นบางคนที่เปาโลสอนให้เป็นคริสเตียนแล้วก็กลับไปก่อตั้งแต่ไม่ใช่เปาโลเป็นผู้ก่อตั้งคริสตจักรที่นั่นหัวข้อเรื่องที่เปาโลเขียนในหนังสือโรมนะครับเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องความเชื่อความเชื่อในที่นี้หลายคนก็เข้าใจไปว่าเป็นการไว้วางใจมากกว่าเป็นการเชื่อฟังแต่แท้ที่จริงเปาโลเองก็บอกเราในบทที่1ข้อที่5ท่านบอกว่าแต่ฝ่ายพระวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์นั้นยังทรงชี้หมายนะให้ข้อที่5นะครับโดยพระองค์นั้นข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับพระคุณและหน้าที่เป็นอัครสาวกให้ไปท่ามกลางประเทศทุกประเทศด้วยเห็นแก่พระนามของพระองค์ให้เขาทั้งหลายเชื่อฟังท่ามกลางจำพวกนั้นทั้งหลายก็ทรงถูกเรียกให้เป็นของพระเยซูด้วยและในบทที่16ในตอนท้ายเพราะนั้นเริ่มแรกก็พูดถึงเรื่องความเชื่อที่เป็นการเชื่อฟังและในบทที่16ข้อที่26ตอนปิดท้ายท่านก็พูดอีกด้วยเหมือนกันแต่มาบัดนี้ได้เปิดเผยให้ปรากฏออกแล้วโดยคัมภีร์ของพวกศาสดาพยากรณ์ตามซึ่งพระเจ้าผู้สถิตถาวรได้ทรงบัญญัติไว้ได้เปิดเผยออกให้พลประเทศทั้งปวงเห็นแจ้งเพื่อเขาจะได้เชื่อฟังเพราะนั้นความเชื่อไม่ใช่เป็นแต่ความไว้วางใจแต่ว่าเป็นการเชื่อฟังด้วยเราต้องเข้าใจว่าความเชื่อนั้นประกอบด้วย2 อย่างคือเชื่อฟังและไว้วางใจถ้าเป็นคำสั่งเราต้องเชื่อฟังถ้าเป็นคำสัญญาเราต้องไว้วางใจอย่างไรก็ตามเรื่องการเชื่อฟังนี้บางทีพวกเราก็เข้าใจผิดคิดว่าการเชื่อฟังเป็นการประพฤติเพื่อที่จะรอดมาร์ตินลูเทอร์อ่านหนังสือโรมแล้วก็ไปอ่านหนังสือยากอบโบก็ไม่ชอบหนังสือยากอบโบเราก็คิดว่าหนังสือ2 เล่มนี้ขัดกันแท้ที่จริงหนังสือ2 เล่มนี้ไม่ได้ขัดกันเลยเพียงแต่ว่าผู้รับต่างหากต่างกันเปาโลเขียนหนังสือโรมไปถึงพี่น้องคริสเตียนที่หวังจะรอดโดยการประพฤติตามพระบัญญัติโดยเฉพาะพิธีศีลพิธีสุนัตดังนั้นเปาโลจึงเขียนให้พี่น้องที่นี่ฟังว่าความรอดนั้นเป็นโดยการเชื่อและเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่การประพฤติตามพระบัญญัติหรือการประพฤติดีของตัวเองแต่ทั้งเปาโลและยากอบโบมีความเห็นเหมือนกันยากอบโบเขียนไปถึงพี่น้องคริสเตียนที่หวังจะรอดโดยเชื่ออย่างเดียวและไม่ต้องแสดงความเชื่อออกมาดังนั้นยากอบโบจึงบอกว่าความเชื่อที่ไม่มีการประพฤติก็ตายเสียแล้วเพราะนั้นเวลาเราพูดถึงการประพฤติเราต้องเข้าใจว่ามีการประพฤติตามพระบัญญัติเดิมมีการประพฤติของตัวเองเพื่อที่จะรักษาบัญญัติหรือประพฤติดีเพื่อตัวเองจะได้รอดและมีการประพฤติที่เป็นการแสดงออกมาของความเชื่อทั้ง3 อย่างนี้ต่างกันนะครับแต่หลายคนไม่ได้เห็นข้อต่างในเรื่องการประพฤติอันนี้เข้าใจว่ามันเหมือนกันหมดแต่ความจริงมันไม่เหมือนกันเพราะนั้นให้เราเข้าใจอย่างนั้นว่าผู้รับหนังสือโรมกับผู้รับหนังสือยากอบโบเป็นคนละกลุ่มกันและต่างมีปัญหาที่แตกต่างกันไปดังนั้นเปาโลจึงเขียนในลักษณะแง่นั้นว่าต้องเชื่อถึงจะรอดนะครับไม่ใช่ประพฤติตามบัญญัติส่วนยากอบโบนั้นเขียนไปถึงผู้ที่เชื่ออย่างเดียวแต่ไม่ประพฤติตาม
ยาโกโบก็เลยบอกว่าต้องแสดงการประพฤติออกมาถ้ามีความเชื่อ แต่ยาโกโบกับเปาโลไม่ได้ขัดกันนะครับ อย่างที่มาร์ตินลูเทอร์เข้าใจเอาละส่วนในเช้าวันนี้อยากจะพูดกับพวกเราฟังแล้วอาจจะตกใจนะครับมันหนังสือโรมนี่มันเยอะจริงๆเรื่องที่น่าจะพูด เพราะนั้นเอาสั้นๆ9 เรื่อง ธรรมดาเขาบอกว่าเทศนาไม่ควรจะเกิน3 เรื่องนะวันนี้เอา9 เรื่องสั้นๆเรื่องที่1เรื่องพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าอันนี้สำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าชาวยิวไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระมาสีหาตามที่พระเจ้าสัญญาเอาไว้ในพระคัมภีร์หรือตามที่นาธานได้มาพยากรณ์ไว้กับดาวิดนะและคำพยากรณ์ต่างๆเขาก็จะยึดอยู่แต่ในพระบัญญัติดังนั้นเปาโลต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าส่วนชาวต่างชาตินั้นเหมือนกันนะก็ต้องพิสูจน์ให้พระเยซูให้เห็นว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่มาตายไถ่โทษความผิดบาปของเขาดังนั้นเปาโลก็พยายามพิสูจน์โดยการเป็นขึ้นจากตายในบทที่1นี้นะครับที่เปาโลได้เขียนบอกว่าอย่างนี้ว่ากิตติคุณที่พระองค์ได้ทรงกล่าวสัญญาไว้คราวก่อนโดยพวกศาสดาพยากรณ์ของพระองค์ในพระคัมภีร์อันบริสุทธิ์ว่าด้วยพระบุตรของพระองค์ผู้บังเกิดในเชื้อวงของดาวิดฝ่ายเนื้อหนังตอนผมสมัยเป็นเด็กๆวันอ่านหนังสือมัทธิวผมก็งงนะครับทำไมมีแต่ลำดับเชื้อวงคนนี้ลูกคนนี้คนนี้ลูกคนนั้นคนนั้นลูกคนนั้นนะครับเป็น14ชั่วอายุคนแรก14ชั่วอายุที่2 14ชั่วอายุที่3เพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่าพระเยซูนั้นสืบเชื้อสายมาจากอับราฮัมจากดาวิดนั่นเองทำไมต้องสืบเชื้อสายอย่างนั้นเพราะพวกยิวรู้ว่ามีคำพยากรณ์นะครับเกี่ยวกับพระเยซูว่าพระองค์นั้นจะมาบังเกิดกับเชื้อสายของดาวิดตามที่นาธานเอลได้มาพูดไว้ในหนังสือ2 ซามูเอลบทที่7ข้อ17ถึงข้อที่19ไปอ่านเอาเองนะครับเพื่อให้ระยะเวลามันสั้นแต่มีคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์เดิมเกี่ยวกับพระเยซูอย่างนั้นว่าต้องมาจากเชื้อสายของดาวิดและเมื่อเปโตรเทศนาในกิจการบทที่2เรื่องการเป็นขึ้นจากตายจากคำพยากรณ์ของดาวิดเองว่าคำพยากรณ์นี้ไม่ได้มาจากดาวิดไม่ได้หมายถึงตัวเองแต่หมายถึงพระเยซูเพราะว่าศพของดาวิดเองก็ยังอยู่ในอุโมงค์แต่พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วจากบทเพลงสรรเสริญเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากตายทางฝ่ายวิญญาณฝ่ายเนื้อหนังนั้นมาจากดาวิดนั่นเองทั้งหมดนี้เพื่อพิสูจน์ให้เขามั่นใจว่าถ้าเขาจะรอดโดยการเชื่อพึ่งในพระเยซูเท่านั้นไม่ใช่โดยการถือศีลบัญญัติต่างๆหรือความดีของตัวเองในการถือศีลบัญญัติแต่โดยการเชื่อพึ่งในพระเยซูจบข้อที่1นะมั้ยข้อที่2ข้อที่2อยากจะพูดเรื่องการเป็นหนี้ในการประกาศพระกิตติคุณนะครับในบทที่1ข้อที่16-17เปาโลบอกว่าด้วยเขาเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องกิตติคุณของพระคริสต์เพราะว่ากิตติคุณนั้นเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าให้คนทั้งปวงที่เชื่อถึงที่รอดทุกคนพวกยูดาห์ก่อนทั้งพวกเฮเลนด้วยว่าในกิตติคุณนั้นความชอบธรรมของพระเจ้าก็ได้ปรากฏแจ้งโดยความเชื่อเพื่อให้ความเชื่อทวีขึ้นเหมือนมีคำเขียนไว้แล้วว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อหัวข้อที่2ที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องการเป็นหนี้พี่น้องครับเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนได้รับความรอดในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราเป็นหนี้คนเหล่านั้นที่ยังไม่ได้ยินพระกิตติคุณส่วนใหญ่พวกเราเป็นลูกหนี้ที่เลวนะในเมืองไทยมี NPL เยอะแยะเพราะว่าเป็นหนี้เราก็ไม่จ่ายหนี้เบี้ยวเหมือนกันพระกิตติคุณเราก็เป็นหนี้คนเหล่านั้นที่ยังไม่ได้ฟังเรื่องของพระเยซูเรามีหน้าที่ความรับผิดชอบถ้าเราจะรับพระคุณของพระเจ้าอย่างมีคุณประโยชน์ไม่ใช่ไร้ประโยชน์และเปล่าประโยชน์คนที่รับความรอดมาจากพระกิตติคุณแล้วไม่ไปบอกใครเลยคนนั้นคิดว่าจะไปสวรรค์คนเดียวคิดผิดครับไม่มีใครไปสวรรค์คนเดียวถ้าไม่มีคนอื่นไปกับคุณก็ไม่ต้องไปนะเพราะพระกิตติคุณนั้น
มีไว้สำหรับแบ่งปันกับคนอื่นเพราะนั้นเปาโลบอกว่าท่านเป็นหนี้ไม่ใช่ท่านคนเดียวแต่เราทุกคนครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดมีคนมาช่วยคุณจากการจมน้ำตายเนี่ยคุณเป็นหนี้บุญคุณเขานะแล้ววันนี้ถ้ามีใครมาบอกคุณว่าเนี่ยสะพานข้างหน้านี่มันหักนะมันพังนะอย่าไปนะแล้วเขาก็มาโบกมือเตือนคุณนะคุณเป็นหนี้เขานะแล้วถ้าเขาไปแล้วหรือเขาตายแล้วเนี่ยหน้าที่ของคุณคือต้องทำไมต้องคอยแจ้งเตือนคนอื่นด้วยนะว่าเนี่ยสะพานนี้มันพังนะมันหักนะไม่อย่างนั้นคุณขับไปเนี่ยคุณจมน้ำตายนะตกสะพานเพราะฉะนั้นพวกมิชชันนารีทั้งหลายที่ได้ฟังพระกิตติคุณก็นำพระกิตติคุณมาให้พวกเราในเมืองไทยที่วันนี้เรานั่งอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะว่ามีพี่น้องมิชชันนารีฝรั่งเสียสละแล้วเขารู้ว่าเขาเป็นหนี้เหมือนอย่างที่เปาโลพูดเขาถึงมาเมืองไทยเพื่อที่จะใช้หนี้อันนี้ถูกแล้วต้องเริ่มจากชาวยิวก่อนเพราะว่าพระกิตติคุณมาจากชาวยิวพระเยซูเป็นชาวยิวแล้วถึงมาถึงชาวต่างชาติวันนี้เราด้วยครับเราเป็นหนี้คนไทยทุกคนที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องพระเยซูและเมื่อเราใช้หนี้หมดแล้วเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราที่จะต้องไปใช้หนี้กับชนชาติอื่นๆอีกด้วยเหมือนอย่างที่พี่น้องมิชชันนารีฝรั่งมาเมืองไทยแต่พวกเราส่วนใหญ่เป็นลูกหนี้แบบว่าไงไม่จ่ายไม่หนีนะก็อยู่แต่ตรงนี้แหละอย่าเป็นคนอย่างนั้นผมเจอลูกหนี้แบบนี้เยอะแล้วนะครับหัวข้อที่3เร็วไหมหัวข้อที่3พูดเรื่องคริสเตียนดำรงชีวิตอยู่โดยความเชื่อครับอันนี้เราอ่านไปในข้อที่17บอกว่าไงคนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อนี่มาจากฮาบาคูกบทที่2ข้อที่4และในพระคัมภีร์ใหม่ก็ยังพูดถึงอีกด้วยในคาลาเตียบทที่3ข้อ11กับเฮบราบทที่10ข้อ38ความหมายความว่าไงตลอดชีวิตของคริสเตียนเราดำเนินโดยความเชื่อทั้งสิ้นตอนที่เรามาเป็นคริสเตียนก็เพราะเราเชื่อในพระเยซูเพราะนั้นเราเริ่มต้นด้วยความเชื่อแล้วเราเป็นคริสเตียนแล้วเราก็ดำเนินชีวิตโดยความเชื่อนะครับว่าพระองค์จะดูแลรักษาปกป้องเราและพระองค์จะประทานสิ่งที่ดีให้กับเราเพราะพระองค์ทรงมีพระคุณต่อเราเพราะนั้นการดำเนินชีวิตของเราก็ไม่ได้รอดโดยการประพฤติดีของเราหรือโดยความดีของเราและเราไม่หวังพึ่งในความดีของเราแต่เราทำดีเพราะว่าเรารอดแล้วเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราตั้งแต่เป็นคริสเตียนจนถึงวันตายเราก็ดำเนินชีวิตโดยความเชื่อทั้งสิ้นโดยการไว้วางใจและเชื่อฟังพระเจ้าไม่ใช่พึ่งตัวเองซึ่งต่างกับชาวโลกเขาบอกว่าไงเราทำได้นะอัตถิอัตโนนาโถเราพึ่งตนเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพึ่งตัวเขาเองและเขาก็รู้คิดว่าเขาเก่งแต่มนุษย์มีขีดจำกัดและมีความสามารถไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวเองรอดได้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะรอดเราก็รอดโดยความเชื่อและเรารอวันเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าหวังว่าพระองค์จะให้เราไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์ในวันสุดท้ายผมคิดว่าคงไม่มีใครสักคนกล้าที่จะยืนต่อหน้าพระเจ้าเราบอกว่าไงผมเป็นคนดีพอที่จะได้ไปสวรรค์ไม่มีหรอกครับพวกเราไปโดยความเชื่อทั้งนั้นว่าพระองค์จะประทานพระคุณให้กับเราและให้เราได้ไปอยู่กับพระองค์โดยพระเมตตาของพระองค์หัวข้อที่4คนไม่เป็นคริสเตียนไม่มีข้อแก้ตัวนะอยู่ในข้อที่18ถึงข้อ23ของบทที่1เนี่ยบางทีเราคิดว่ามีคนเยอะแยะเลยที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขาไม่รู้จักพระเจ้าแต่วันนี้ผมจะบอกให้พวกเรารู้ว่าไม่มีใครที่ไม่เชื่อพระเจ้ามนุษย์ทุกคนเชื่อพระเจ้าทั้งสิ้นนะแล้วเรารู้ได้ยังไงว่ามนุษย์ทุกคนนั้นเชื่อในพระเจ้าเพราะในข้อที่18ถึงข้อ23ให้เหตุผล3ประการด้วยกันว่าทำไมไม่มีมนุษย์สักคนเดียวที่ไม่เชื่อในพระเจ้าและไม่มีข้อแก้ตัวด้วยว่าไม่รู้จักพระเจ้าแม้กระทั่งคนในแอฟริกาหรือแม้กระทั่งคนชาวพุทธนี้ที่บอกว่าไม่เชื่อพระเจ้าแท้ที่จริง
เขารู้ว่ามีพระเจ้าอันที่หนึ่งเปาโลบอกเหตุผลด้วยว่าพระเจ้าทรงสำแดงพระพิโรธของพระองค์จากสวรรค์แก่บรรดาความหมิ่นประมาทพระองค์และการกระทำทั้งปวงของมนุษย์ทั้งหลายที่เอาการกระทำขัดขวางความจริงเพราะนั้นเหตุผลนั้นที่หนึ่งที่มนุษย์รู้ว่ามีพระเจ้าเพราะพระเจ้าลงโทษการกระทำที่ชั่วไม่ต้องรอถึงชาติหน้าไม่ต้องรอถึงวันพิพากษาไม่ต้องรอถึงวันตายพระเจ้าลงโทษคนอธรรมเหตุว่าการที่จะรู้จักพระเจ้าได้ก็มีแจ้งอยู่กับใจเขาทั้งหลายด้วยว่าพระเจ้าได้ทรงโปรดสำแดงความนั้นแก่เขาแล้วเหตุผลนั้นที่สองที่มนุษย์รู้ว่ามีพระเจ้าเพราะพระเจ้าใส่ใจอย่างนั้นไว้ข้างในใจของเขาเพราะนั้นมนุษย์ทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่ามีพระเจ้ามีพระผู้ทรงสร้างมีผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์เหนือมนุษย์เหนือเราข้อที่20ด้วยว่าอาการของพระเจ้าซึ่งเห็นไม่ได้นั้นคือฤทธานุภาพบรรถาวรและสัมภาวะของพระองค์ก็ทรงปรากฏชัดในสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างนั้นตั้งแต่แรกสร้างโลกเขาทั้งหลายจึงไม่มีข้อที่จะแก้ตัวได้และเหตุผลที่สามทำไมเขารู้ว่ามีพระเจ้าเพราะเขาสามารถเห็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานี้มันเป็นฤทธิ์อำนาจและแสดงถึงสภาพของพระเจ้าในธรรมชาติดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวและธรรมชาติทั้งหลายที่เราเห็นอยู่สำแดงพระเจ้าเพราะมันเป็นผลเกิดจากเหตุเพราะฉะนั้นมันอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นเองไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่มีมนุษย์สักคนเดียวในข้อนี้บอกว่าที่จะแก้ตัวบอกว่าไงไม่รู้จักพระเจ้าเลยไม่เห็นมีใครมาประกาศไม่เห็นมีใครมาบอกเราเลยเพราะนั้นมันมีบอกว่าไงไม่มีข้อแก้ตัวทั้งสามเหตุผลนี้แล้วทำไมคนถึงปฏิเสธว่าไม่มีพระเจ้าล่ะเพราะเขาถูกสอนมาอย่างนั้นว่าไม่มีพระเจ้าเดิมทีเดียวมนุษย์ทุกคนตั้งแต่เด็กเป็นขึ้นมานี่เชื่อว่ามีพระเจ้าทั้งนั้นแต่เมื่อถูกสอนว่าไม่มีคุณโกหกใคร7 ครั้งเขาจะเชื่อคุณว่าสิ่งที่คุณโกหกนั้นเป็นความจริงนี่เป็นเหตุทำไมเขาถึงโฆษณาทางทีวีเขาโกหกคุณบอกว่ากินเหล้าแล้วดีกินเหล้าแล้วดีคุณได้เข้าสังคมสูงนะครับคนจะยกย่องคุณให้เกียรติคุณจะไปงานปาร์ตี้หรูหรานะครับเขาไม่โชว์คุณคนที่เยี่ยวราดอยู่กลางถนนคนที่ข่มขืนแม่ตัวเองนะครับคนที่ข่มขืนลูกสาวตัวเองคนที่อ้วกอยู่ตามที่ต่างๆเมาแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องเยี่ยวราดเต็มไปหมดเขาไม่โชว์คุณรูปพวกนั้นเพราะนั้นคุณก็เลยหลงเชื่อว่าไงกินเหล้าแล้วดี เพราะฉะนั้นใครโกหกคุณนานพอคุณจะเชื่อว่าเขาพูดความจริงเหตุผลต่อไปครับเรื่องต่อไปเรื่องที่5เรื่องบัพติศมาในบทที่6ข้อที่3ถึงข้อที่5บัพติศมาเพื่อที่จะเข้าส่วนในความตายกับพระเยซูอันนี้ด้วยเหมือนกันหลายคนไม่เข้าใจในเรื่องนี้ว่าบัพติศมานั้นมีส่วนเกี่ยวกับความรอดมีส่วนเกี่ยวกับการที่จะได้รับการอภัยโทษมีส่วนเกี่ยวกับการที่จะได้เข้าในคริสตจักรและได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาไม่เข้าใจว่าบัพติศมานั้นคือการเข้าส่วนกับพระเยซูคุณไม่สามารถที่จะได้รับการยกโทษบาปและรับพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยไม่รับบัพติศมาโดยไม่ได้เข้าส่วนกับพระเยซูเพราะฉะนั้นในโรมบทที่6ข้อ3ถึงข้อที่5บอกว่าท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าเราทั้งหลายได้รับบัพติศมาเข้าส่วนในพระเยซูคริสต์ได้รับบัพติศมานั้นเข้าส่วนในความตายของพระองค์เหตุฉะนั้นเราทั้งหลายก็ถูกฝังไว้กับพระองค์แล้วโดยบัพติศมาเข้าส่วนในความตายนั้นเพื่อพระคริสต์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายโดยเดชพระรัศมีของพระบิดาเจ้าอย่างไรเราทั้งหลายจะได้ประพฤติตามชีวิตใหม่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายให้เรารู้ว่าการรับบัพติศมานั้นเป็นการเข้าส่วนวันนี้ถ้าผมทำธุรกิจและกำไรเงินเยอะแยะมหาศาลแล้วคุณบอกคุณบริษัทขอแบ่งเงินหน่อยผมบอกเรื่องอะไร
อยู่ดีผมจะไปแบ่งให้คุณทำไมคุณอยากจะได้กำไรจากบริษัทผมเหรอหรือธุรกิจของผมมาเข้าหุ้นกันสิเพราะนั้นวิธีเข้าหุ้นคืออะไรครับพระคัมภีร์บอกคือการรับบัพติศมาการรับบัพติศมาคือการเข้าหุ้นกับพระเยซูเพื่อจะได้รับผลประโยชน์จากการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูดังนั้นใครที่ไม่ได้รับบัพติศมาคุณรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ยังไงกิจการบทที่2ข้อ38บอกว่าคุณรับเมื่อคุณรับบัพติศมาเมื่อคุณรับพระวิญญาณคุณได้รับการยกโทษบาปเมื่อไหร่เมื่อคุณรับบัพติศมากิจการบทที่2ข้อ38และบทที่22ข้อที่16เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่าบัพติศมานั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นและมีส่วนเกี่ยวพันกับความรอดของเราบัพติศมาไม่ใช่การประพฤติแต่บัพติศมาเป็นความเชื่อโดยศรัทธาคาลาเตียบทที่3ข้อที่26เราถึงลงไปในน้ำไม่มีใครบ้าพอหรอกครับที่จะเชื่อว่าน้ำลบล้างบาปเราแต่เราเชื่อพระโลหิตของพระเยซูลบล้างบาปเราแต่ถ้าเราจะได้รับส่วนหรือผลประโยชน์จากการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเราต้องเข้าส่วนในความตายกับพระองค์เพราะฉะนั้นบัพติศมาจึงจำเป็นการรับบัพติศมานั้นคือการฝังเหมือนพระเยซูตายและเมื่อเราอยู่ในน้ำเหมือนพระเยซูอยู่ในอุโมงค์และเมื่อเราขึ้นมาจากน้ำเหมือนกับพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและในวันที่พระองค์เสด็จมาเราก็จะได้ไปอยู่กับพระองค์ด้วยบทที่8หัวข้อที่6นะครับไม่มีการพิพากษาสำหรับคนเหล่านั้นที่อยู่ในพระคริสต์เหตุฉะนั้นการปรับโทษไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระคริสต์ได้กระทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากกฎของความผิดและของความตายฟังตรงนี้มีหลายคนก็เลยสอนบอกว่ายังไงรอดแล้วรอดตลอดกาลก็ดีเนาะถ้ารอดแล้วรอดตลอดกาลผมอยากจะเชื่ออย่างนั้นนะคือหมายว่าพอคุณเป็นคริสเตียนปั๊บคุณรอดแล้วคุณไม่มีวันที่จะหลุดจากพระคุณแต่ความจริงพระคัมภีร์สอนว่าคุณหลุดจากพระคุณได้ถ้าคุณหวังพึ่งในความดีของคุณหนังสือคาลาเตียบทที่4พระคัมภีร์สอนว่าถ้าเรายังจงใจตั้งใจที่จะทำบาปไม่กลับใจก็ยากนะที่จะรอดแต่ถ้าจะบอกว่าไม่มีคริสเตียนคนใดทำบาปเลยก็ไม่ใช่อีกหนังสือ1โยฮันบทที่1ข้อที่9ก็บอกว่าเราก็ทำให้พระเจ้าโกหกนะถ้าบอกว่าคนไหนเป็นคริสเตียนแล้วไม่ทำบาปอีกเลยแล้วไม่เคยพลาดพลั้งทำบาปอีกเลยก็เท่ากับพระเจ้าโกหกพระเจ้าบอกว่าคุณจะพลาดคุณจะทำบาปอีกแต่ว่าไม่ใช่โดยสันดานคนที่พึ่งในพระบัญญัติเดิมนี่ถ้าเวลาคุณทำผิดพระบัญญัติคุณถูกตัดสินทันทีว่าผิดแล้วรับโทษทันทีเอาถูกหินขว้างตามตัวอักษรแต่เมื่อเรามาเป็นคริสเตียนเราเชื่อในพระเยซูในข้อนี้บอกว่ายังไงไม่มีการปรับโทษแก่คนเหล่านั้นเมื่อก่อนคนที่อยู่ในพันธสัญญาเดิมอยู่ในสภาพเหมือนกับทาสที่ถูกตัดสินพิพากษาตามตัวหนังสือเหมือนเจ้านายกับทาสทันทีที่ทาสทำผิดก็จะถูกตัดสินลงโทษทันทีแต่ทุกวันนี้เมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราเรียกพระเจ้าว่าอาบาพ่อเวลาเราทำผิดทำบาปพ่อเราไม่ฆ่าเราครับพ่อเราไม่ตีเราทันทีครับพ่อเราไม่ลงโทษเราทันทีครับเราไม่ได้ถูกตัดสินตามตัวหนังสืออีกแล้วถึงแม้ว่าเราจะผิดเราจะบาปการลงโทษนั้นไม่ได้เป็นไปตามที่กำหนดเอาไว้ตามตัวหนังสือแต่เป็นโดยความเมตตาของพระเจ้าของพระองค์วันนี้ถ้าผมขโมยของผิดครับถ้าผมไปโกงเขาผิดครับผมทำหลายสิ่งหลายอย่างผิดครับตามตัวหนังสือถูกแล้วผมควรจะติดคุกผมเคยเล่าเรื่องว่าถ้ามีผู้หญิงคนหนึ่งฆ่าสามีของตัวเองตามกฎหมายผิดครับติดคุกแน่นอนฐานฆาตกรรม19 ปีแต่ถ้าศาล
โดยเฉพาะผู้พิพากษาฟังกรณีว่าผู้หญิงคนนี้ถูกสามีตบตีทุกวันเมาเหล้ามาข่มขืนเขานะทุบตีเขาแล้วผู้หญิงคนนี้ทนมาตั้งเป็น10 ปีจนในที่สุดทนไม่ไหวจึงเอามีดแทงสามีตัวเองฆ่าสามีตายในดุลพินิจของผู้พิพากษาอาจจะไม่ลงโทษก็ได้เพราะฉะนั้นเหมือนหญิงล่วงประเวณีที่ถูกจับมาในโยฮันบทที่8ผิดไหมผิดครับแต่พระเยซูบอกว่าไงเราไม่ลงโทษเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทั้งหลายจะไม่ถูกตัดสินตามตัวหนังสือจะไม่ถูกลงโทษตามตัวหนังสือเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าเราไม่ใช่ทาสเราทำผิดครับนะแต่เราหวังในพระเมตตาของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะไม่ลงโทษเราใครล่ะจะกล่าวโทษเราในโรมบทที่8บอกพระเยซูพระเยซูจะกล่าวโทษเราไหมในเมื่อพระองค์ตายแทนเราเนี่ยผมได้ยินเรื่องนี้มาบ่อยแล้วผมก็อยากจะเล่าแล้วผมก็เคยเล่าบ่อยๆบอกว่ามีผู้พิพากษาคนหนึ่งนะครับได้ยินเสียงคนร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะเขากำลังจมน้ำวันนั้นผู้พิพากษาก็หยุดแล้วก็ลงไปช่วยเขาขึ้นมาพอช่วยเขาขึ้นมาเสร็จปั๊บตำรวจก็มาจับเขาเสร็จปั๊บวันรุ่งขึ้นก็ส่งศาลตัดสินว่าไงประหารชีวิตเพราะว่าอะไรคุณเป็นฆาตกรคุณไปฆ่าเขามาเพราะฉะนั้นจำเลยที่ถูกจับมาก็ถามผู้พิพากษาบอกท่านผู้พิพากษาเมื่อวานนี้ท่านเป็นคนช่วยผมขึ้นมาจากน้ำนะท่านช่วยชีวิตผมนะแต่วันนี้ท่านตัดสินผมให้ถูกประหารชีวิตเหรอผู้พิพากษาบอกใช่เมื่อวานฉันเป็นพระผู้ช่วยแต่วันนี้ฉันเป็นผู้พิพากษาผมก็เอาเรื่องนี้มาสอนเรื่อยๆฟังดูก็โหดร้ายอีกเหมือนเดิมใช่ไหมถ้าเราจะถูกตัดสินในพันธสัญญาใหม่แบบเดียวกันกับพันธสัญญาเดิมอีกมันก็ไม่ต่างกันสิสองระบบเนี่ยแต่พระคัมภีร์บอกว่าไงเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่สายสัมพันธ์เรากับพระเจ้าไม่เหมือนเดิมเราไม่ใช่ทาสเราไม่ใช่นักโทษแต่เราเป็นลูกพระเจ้าและพระเจ้าจะลงโทษเราอย่างพ่อลงโทษลูกนะครับก็ฝากเอาไว้ในข้อนี้ว่าไม่มีการลงโทษแก่คนเหล่านั้นที่อยู่ในพระเยซูคือเราจะไม่ถูกลงโทษในลักษณะเดิมอีกถ้าเราจะถูกลงโทษหัวข้อที่7ครับการถวายตัวบทที่12ข้อที่1กับข้อที่2พวกยิวเวลาเขามาหาพระเจ้าเขาถวายเครื่องสักการบูชาโดยสัตว์ที่ตายแล้วเอามาไถ่ความผิดบาปของเขาและเขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้พระเจ้าต้องการอยากได้เครื่องถวายของเขาแต่พระเจ้าบอกฉันสะอิดสะเอียนที่สุดเลยเครื่องถวายเหล่านี้พี่น้องหลายคนก็เข้าใจผิดคิดว่าพระเจ้าอยากได้เงินคุณพระเจ้าไม่อยากได้เงินคุณหรอกขยะคุณรู้ไหมเงินของคุณน่ะมันไม่มีค่าอะไรหรอกเพราะว่าเงินทุกอย่างในโลกนี้เงินและทองเป็นของเราพระเจ้าบอกสัตว์ทุกตัวในโลกนี้ในป่าเป็นของเราคิดว่าเราอยากจะได้เครื่องบูชาจากสัตว์เหรอคิดว่าเราอยากได้เงินทองของเจ้าเหรอไม่ใช่หรอกพี่น้องเข้าใจผิดบางคนบอกว่าไม่อยากมาโบสถ์เพราะมันต้องเสียเงินถวายทรัพย์ข้อที่12บทที่12ข้อ1บอกเหตุฉะนั้นดูก่อนพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวแก่พระองค์เป็นเครื่องบูชามีชีวิตอยู่อันบริสุทธิ์และเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการปฏิบัติสมกับฝ่ายวิญญาณจิตของท่านทั้งหลายอย่าประพฤติตามอย่างชาวโลกนี้แต่ว่าจงเปลี่ยนนิสัยเสียใหม่เพื่อท่านจะได้สังเกตดูว่ารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบและอะไรยอดเยี่ยมสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราคือตัวของเราชีวิตเราพระเจ้าไม่ต้องการเงินเราพระเจ้าไม่ต้องการสัตว์ของเราพระเจ้าไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้แม้แต่สักอย่างเดียวพระองค์ไม่ประสงค์เครื่องบูชาที่ไม่มีชีวิตพระองค์ต้องการตัวเราผมดูคลิปอันนั้นที่ดีนะที่มีผู้ชายคนเขาทำอาหารแจกให้คนเราก็ขาย10 บาท10 บาทนี่เขาขาดทุนอยู่แล้ว
แต่ภาพที่ผมประทับใจในคลิปนั้นก็คือว่าไงเขาเองเป็นคนไปทำกับข้าวเขาเป็นคนยกหม้ออาหารนะไปเสิร์ฟเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้สละแต่เงินนะเขาสละตัวเขาเองแรงหยาดเหงื่อของเขากำลังความสามารถทุกอย่างของเขาเพื่อที่จะช่วยคนอื่นเวลาเราดูเรื่องชาวสมาเรียหรือฟังเรื่องชาวสมาเรียใจดีเนี่ยเขาเอาคนป่วยขึ้นหลังลานะครับแล้วก็ตัวเขาเดินแล้วก็จูงนะคนนั้นไปจนถึงโรงแรมเขายินดีควักเงินของเขาแล้วบอกอีกนะถ้าไม่พอกลับมาจะให้อีกเพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่ให้แต่เงินทองแต่เขาให้ตัวเขาเองด้วยมีพี่น้องเยอะนะครับที่ร่ำรวยในพี่น้องของเราที่ถวายเงินมากมายแต่เขาก็ยังอยากเทศนาเขาก็ยังอยากสอนเนี่ยบางคนเนี่ยยินดีที่จะทำงานขับรถรับใช้พี่น้องเนี่ยทำกับข้าวเทศนาสอนทั้งที่เขาก็ถวายทรัพย์มากแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าต้องการคือการถวายตัวครับไม่ใช่เงินทองของคุณไม่ใช่ทรัพย์สินหรือสัตว์ต่างๆเหล่านั้นที่ไม่มีชีวิตพระเจ้าต้องการชีวิตคุณส่วนใหญ่เรามักจะบอกว่าไงฉันไม่มีเวลาหรอกพระเจ้าเอาเงินไปเถอะนะฉันไม่มีเวลาลูกกับลูกเราก็ทำเหมือนกันเนาะไม่มีเวลาให้ลูกไม่มีเวลาเล่นกับลูกไม่มีเวลาพาลูกไปเที่ยวไม่มีเวลากินข้าวกับลูกไม่มีเวลาทำอะไรกับลูกทั้งนั้นแล้วลูกอยากได้เอาเงินไปเลยเราก็คิดอย่างนั้นว่าพระเจ้าต้องการอย่างนั้นกับเราแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่พระเจ้าต้องการตัวเราชีวิตเรา8ครับหัวข้อที่8อยู่ในบทที่13เนี่ยความจริงอ่านยาวนิดนึงนะแต่ว่าก็จำเป็นต้องอ่านคือการเชื่อฟังรัฐบาลสำหรับพวกยิวที่อยู่ในกรุงโรมนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะที่จะฟังรัฐบาลที่ไม่เชื่อในพระเจ้าและมากยิ่งกว่านั้นรัฐบาลที่ข่มเหงเขาด้วยในสมัยเนโรและโดมิเชียนว่าเขาต้องเชื่อฟังรัฐบาลพวกเราด้วยเหมือนกันอาจจะไม่ค่อยชอบรัฐบาลเท่าไหร่นะครับเป็นรัฐบาลทหารหรืออะไรก็แล้วแต่ในข้อนี้บอกเราว่าไงให้คนทุกคนยอมอยู่ใต้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจด้วยว่าไม่มีอำนาจอันใดเว้นไว้ซึ่งมาจากพระเจ้าและผู้มีอำนาจซึ่งดำรงอยู่นั้นพระเจ้าได้ทรงตั้งไว้คริสเตียนควรจะเป็นประชากรที่ดีที่สุดในการเชื่อฟังแล้วก็ยอมเสียแม้กระทั่งภาษีในที่นี้ก็บอกไว้อีกด้วยนะครับว่าสวยที่ควรจะส่งแก่ผู้ใดในข้อที่7ท่านทั้งหลายจงให้แก่ทุกคนตามที่เขาควรจะได้รับสวยอากรควรจะให้แก่ผู้ใดจงให้แก่ผู้นั้นภาษีควรจะให้แก่ผู้ใดจงให้แก่ผู้นั้นความยำเกรงควรจะให้แก่ผู้ใดจงให้แก่ผู้นั้นกิตติยศควรจะให้แก่ผู้ใดจงให้แก่ผู้นั้นความจริงเราอ่านเลยไหมข้อที่8ก็ดีนะอย่าเป็นหนี้คนใดคนหนึ่งคนใดเลยอันนั้นอาจจะใช้สำหรับการเสียสวยภาษีก็ได้สำหรับการเป็นหนี้สินพี่น้องก็ได้แต่ประเด็นที่ผมอยากจะพูดในประเด็นที่8นี้ก็คือคริสเตียนมีหน้าที่เชื่อฟังรัฐบาลเป็นประชาชนที่รักษากฎหมายเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ตั้งผู้มีอำนาจขึ้นมาเราอาจจะไม่ค่อยสงสัยเนาะถ้ารัฐบาลดีแต่รัฐบาลที่เลวและชั่วนี่สิเราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าให้มีรัฐบาลอย่างนี้เนาะมีรัฐบาลเผด็จการมีรัฐบาลที่โกงกินคอร์รัปชันมีรัฐบาลที่ไม่สนใจประชาชนเนี่ยเราก็ยากนะที่จะเชื่อฟังแต่อย่างไรก็ตามในบทนี้เปาโลก็ยังบอกว่าเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของคริสเตียนที่ต้องเชื่อฟังเพราะฉะนั้นคริสเตียนไม่มีหน้าที่เป็นกบฏนะครับไม่มีหน้าที่ไปเดินประท้วงไม่มีหน้าที่ถือปืนขึ้นไปที่จะไปล้มล้างรัฐบาลแต่มีสิทธิ์ออกความเห็นไหมว่าไม่เห็นด้วยหรือคิดว่าควรจะปรับปรุงหรือว่ารัฐบาลควรจะทำยังไงมีแต่1ติโมธีบทที่2บอกว่าดีที่สุดคือว่าไงอธิษฐานเผื่อผู้นำของประเทศให้พระเจ้าทำไมครับเปลี่ยนใจเขาให้พระเจ้าให้สติปัญญาเขาให้พระเจ้าทรงนำเขาพระเจ้าจะเป็นผู้แต่งตั้งและถอดถอนเองหัวข้อสุดท้ายครับ
หัวข้อที่ 9 อดทนกับคนที่อ่อนแอนะในบทนี้ก็พูดเรื่องบทที่14บท15ด้วยนะพูดถึงเรื่องอ่อนแอฝ่ายคนที่ยังอ่อนในความเชื่อเคร่งในข้อหยุ่มยิ้มก็จงรับเขาไว้และมิใช่เพื่อจะได้เถียงกันด้วยข้อที่เชื่อต่างกันนั้นคนหนึ่งถือว่าจะกินของสารพัดได้แต่อีกคนหนึ่งซึ่งยังอ่อนในความเชื่อก็กินผักเท่านั้นข้อที่ 5คนหนึ่งถือว่าวันหนึ่งดีกว่าวันอื่นแต่คนอื่นถือว่าทุกวันเหมือนกันขอให้ทุกคนเชื่อตามความเห็นแน่ในใจของตนเองเพราะนั้นปัญหาคือเรื่องการกินและเรื่องการถือวันส่วนใหญ่จะกลับไปถึงพระคัมภีร์เดิมว่ามีสัตว์ที่ไม่สะอาดที่ไม่ควรจะกินในเลวีติโกบทที่11หรือสัตว์ไหว้รูปเคารพนะฮะไม่ควรจะกินส่วนวันนั้นก็อาจจะเป็นเทศกาลต่างๆนะครับของพวกยิวไม่ว่าจะเป็นเทศกาลวันเพนเทคอสนะฮะเทศกาลต้นฤดูปลายฤดูเก็บเกี่ยวหรือเทศกาลอะไรก็แล้วแต่ในการถือของพวกยิวบางคนมาเป็นคริสเตียนแล้วก็ยังต้องการถือเทศกาลเหล่านั้นส่วนใหญ่นะคนที่กินหรือคนที่อยากจะถือวันมักจะคิดว่าตัวมีความเชื่อและความรู้มากกว่าคนอื่นเหมือนใน1โครินธ์บทที่8ถึงที่10ที่บางคนก็กินของไหว้รูปเคารพแล้วบอกว่าไงพระเจ้าอื่นไม่มีวันนั้นกินได้แต่เปาโลกลับบอกอย่างนี้นะว่าถ้าหากว่าเราเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าโตกว่ามีความเชื่อมากกว่าเราควรจะเสียสละและยอมให้กับคนที่อ่อนแอกว่าเปาโลบอกว่าอย่างนี้ใน1โครินธ์บทที่8ข้อที่13เหตุฉะนั้นถ้าอาหารเป็นเหตุให้พี่น้องของข้าพเจ้าหลงผิดข้าพเจ้าก็จะไม่กินเนื้อสัตว์ต่อไปเป็นนิดเกรงว่าข้าพเจ้าจะทำให้พี่น้องหลงผิดไปในที่นี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องไม่ชอบนะพูดถึงเขาสะดุดในการกระทำของคุณจนถึงจุดที่เขาทิ้งความเชื่อไปคุณควรจะยอมมีพี่น้องหลายคนที่ใช้เครื่องดนตรีแล้วก็ใช้ให้ผู้หญิงนำการอธิษฐานเขามักจะบอกว่าคนที่ไม่ยอมให้ผู้หญิงนำอธิษฐานนี้ความเชื่ออ่อนยังเด็กอยู่ไม่เหมือนพวกเขาเชื่อโตแล้วนะเขาเสรีภาพแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วผมเป็นเด็กผมยอมเป็นเด็กนะแต่เพื่อเห็นแก่ผมคุณเลิกทำได้ไหมเขาบอกไม่แปลกแต่เปาโลบอกว่าถ้าหากว่าการกินเนื้อและการถือวันเนี่ยมันทำให้พี่น้องสะดุดนะเปาโลบอกจะเลิกแล้วไม่ทำอีกต่อไปเลยแต่พี่น้องของเราที่เป็นพวกโปรเกรสซีฟเนี่ยจะบอกว่าไงไม่เลิกพวกคุณนะต้องโตขึ้นซึ่งมันกลับกันกับที่เปาโลสอนเลยนะเปาโลบอกเพื่อเห็นแก่พี่น้องข้าพเจ้าจะเลิกเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายที่อ้างตัวเองว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วในด้านความเชื่อในความรู้เห็นแก่ผมได้ไหมที่อ่อนแอกว่ามีความรู้น้อยกว่าเลิกทำได้ไหมเปาโลบอกท่านจะเลิกเพื่อเห็นแก่พี่น้องแต่พวกนี้ไม่ยอมเลิก เขาจะเอาใช้เครื่องดนตรีเข้ามาใช้ในที่ประชุมจนกระทั่งคุณนั่นแหละเลิกประชุมนมัสการที่นี่แล้วต้องไปนมัสการที่อื่นเพราะใจวินิจฉัยผิดและชอบของคุณมันประนามคุณเมื่อคุณร้องเพลงกับเครื่องดนตรีแทนที่เขาจะไปเริ่มโบสถ์ใหม่เขากลับมายึดโบสถ์เก่าที่คนที่เริ่มตอนแรกๆไม่เชื่อเหมือนเขาทำไมทำอย่างนั้นนะถ้าคุณเชื่อว่าการใช้เครื่องดนตรีถูกผู้หญิงเทศนาถูกและอะไรที่คุณอยากจะทำมันถูกไปเริ่มโบสถ์ของคุณเองอย่ามาเริ่มที่เขาไม่มีเขาไม่เชื่อเสร็จแล้วก็ทำให้พี่น้องคนอื่นๆแตกไปหมดเลยนะครับไปเริ่มของคุณไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเห็นแก่พี่น้องที่อ่อนแอกว่าเลิกนะครับยอมเปาโลยอมคุณทำไมไม่มีทัศนคติเหมือนเปาโลเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ผมก็ฝากไว้9เรื่องอาจจะไม่สั้นเท่าไหร่นะครับขอพระเจ้าอวยพรเขาจึงมีมากกว่านี้อีกเพราะนั้นก็จบแค่นี้ก่อนขอให้เราเชื่อในพระเยซูอย่างแท้จริงเรายอมทำทุกอย่างนะครับเพื่อความเชื่อในพระองค์และรักษา
ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อย่าคิดว่าตัวดีกว่าคนอื่นนะครับเรารอดโดยพระคุณและความเชื่อนะครับเราเริ่มต้นด้วยความเชื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อแล้วเราก็จะตายอยู่ในความเชื่อเราจะไม่ได้รอดโดยความดีของเราแต่โดยพระคุณของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรครับ